สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สตูดิโอ Let's Go Interpreter เอพิโซด3คุณอยู่กับแป้ง ปุณศิรีชยุติค่ะ ในเอพิโซดที่แล้วนะคะ เราได้มีการพูดถึงหัวใจหรือว่าหลักการของการให้บริการงานล่ามใช่ไหมคะ ว่ามันเป็นงานแม่สื่อที่ทำให้คนสองคนต่างชาติต่างภาษาเนี่ยเข้ามาเข้าใจซึ่งกันและกันได้นะคะ ทีนี้การที่เราจะทำให้คนสองคนนะมาเข้าใจซึ่งกันและกันได้เนี่ยก่อนอื่นเลยนะคะตัวเราเองนั่นแหละเราต้องเข้าใจเขาก่อนนะคะเราต้องเข้าใจว่าคือเขาต้องการอะไรจากเรานะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยถึงเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะนั่นก็คือเรื่องของความต้องการของลูกค้านะคะแล้วก็เรื่องของปัญหาที่ลูกค้าเนี่ยเขาอยากจะได้รับการแก้ไขประเด็นสำคัญก็คือว่าทำไมเราต้องสนใจเรื่องนี้ด้วยนะคะแป้งบอกได้เลยว่าถ้าเราอยากจะเป็นล่ามที่ประสบความสำเร็จนะคะเรามองข้ามเรื่องนี้ไปไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะในงานล่ามเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยมันเป็นงานขายอย่างหนึ่งนะคะโดยที่สินค้าที่เราขายนะก็คือเรื่องของการให้บริการงานล่ามนะคะเราขายของที่ลูกค้าต้องการนะคะหรือพูดอีกอย่างนึงก็คือว่าเราช่วยลูกค้าแก้ปัญหาเขาได้เนี่ยลูกค้าก็จะชอบอยากจะซื้อซ้ำอยากจะใช้บริการซ้ำถูกไหมคะแต่ในกลับกันค่ะถ้าเกิดว่าเราขายหรือว่าเราให้บริการที่ลูกค้าไม่ต้องการนะคะหรือเราไม่ได้ช่วยเขาแก้ปัญหาเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาปัญหาของเขาอยู่ตรงไหนหรือบางทีตัวเราเองเนี่ยกลายเป็นตัวปัญหาสร้างปัญหาให้เขาซ้ำด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะขายของไม่ได้แน่ๆใช่ไหมคะดังนั้นเลยเนี่ยเพื่อให้ลูกค้านะคะหรือว่า user เนี่ยคือซื้อสินค้าของเราชื่นชอบพึงพอใจแล้วก็อยากกลับมาใช้บริการซ้ำซื้อสินค้าของเราซ้ำนะคะจำเป็นมากๆเลยนะคะที่เราจะต้องรู้ว่าปัญหาของเขาคืออะไรนะคะและเขาเนี่ยต้องการอะไรจากล่ามเห็นด้วยไหมคะค่ะทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าแล้วปัญหาของลูกค้านะคะหรือปัญหาของ user คืออะไรนะคะปัญหาของลูกค้าคืออยากให้คุณได้คิดมุมนี้นะคะถ้าคนสองคนเนี่ยคือเขาอยากมีเรื่องอยากจะคุยอยากจะปรึกษาหารือกันนะคะแล้วเขาสามารถสนทนากันได้เลยเนี่ยอันนี้คือเขาก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการสนทนาถูกไหมคะแต่อะไรที่มันเป็นอุปสรรคในการที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถสื่อสารกันได้ก็คือเขาหรือลูกค้านะคะไม่สามารถสื่อสารด้วยภาษาของอีกฝ่ายได้หรือไม่สามารถที่จะสื่อสารด้วยภาษาที่เป็นภาษากลางได้ทำให้การคุยไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการจริงๆเลยนะคะก็คือเขาอยากที่จะคุยแต่เขาคุยไม่ได้นะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาคนที่พูดภาษาของอีกฝ่ายนะมาพูดแทนเขานะคะหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเขาต้องการที่จะอยากจะสื่ออยากจะถ่ายทอดของคำพูดของเขาออกไปให้อีกฝ่ายได้เข้าใจในอย่างถูกต้องและรวดเร็วนะคะทีนี้เนี่ยในอีกมุมหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเขาจะลงทุนนะคะไปเรียนภาษาเพิ่มอันนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งกลายเป็นเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายอะไรมากไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการที่มีล่ามเนี่ยที่สามารถช่วยให้การสื่อสารมันเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะคะแน่นอนมันจะทั้งช่วยประหยัดเวลาช่วยในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพได้ด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะล่ามที่สามารถให้บริการนะคะในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยหรือว่าเป็นตัวของผู้แทนเนี่ยที่ยังคงความถูกต้องชัดเจนและรวดเร็วได้นะคะอันนี้แหละค่ะที่ลูกค้าจะชอบแล้วก็พึงพอใจนะคะแล้วก็อยากจะมาใช้บริการอยากจะมีการซื้อซ้ำกับเราต่อไปนะคะทีนี้อีกอันนึงที่อยากจะย้ำเอาไว้นะคะก็คือว่าไม่ใช่แค่ในเรื่องของความถูกต้องไม่ใช่ในเรื่องของแค่ความรวดเร็วนะคะอย่าลืมใส่ความตั้งใจไว้ด้วยนะคะความตั้งใจเนี่ยคืออะไรความตั้งใจที่อยากจะให้คนสองคนเขาเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นแก่นนะคะและการที่มีหรือการที่ไม่มีความตั้งใจนี้ใส่เข้าไปในเนื้องานแป้งบอกได้เลยนะคะคุณภาพของการให้บริการมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะเพราะฉะนั้นให้คีปถึงหัวใจของการที่อยากให้คนสองคนเข้าใจซึ่งกันและกันบวกกับการให้บริการนะคะความถูกต้องและก็ความรวดเร็วค่ะแล้วทีนี้คุณจะเป็นล่ามที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะทีนี้นะคะอีกเรื่องหนึ่งการสื่อสารการให้บริการงานล่ามที่ถูกต้องและรวดเร็วนะคะฟังดูเหมือนง่ายเนาะนะคะแต่ว่าเวลาลงหน้างานจริงๆแล้วเนี่ยเรามีเวลาในการนำส่งการให้บริการตรงนี้ที่สั้นมากๆนะคะหน่วยมันเป็นแค่วินาทีเท่านั้นเองแล้วบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถ
ให้คุณภาพตรงนั้นได้บางทีเราฟังลูกค้าแล้วเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจนะคะหรือว่าบางทีเราฟังแล้วเนี่ยเราเข้าใจนะแต่เราล่ามไม่ได้เราแปลไม่ได้อันเนี้ยแล้วเราจะทำยังไงนะคะสำหรับวิธีการแก้ปัญหาหรือการรับมือนะคะกับสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกันในคลิปถัดไปเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ